evening สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ มา Welcome to our Kinki Tour คินุบายทาคากิ คินุนะครับ ค่ะ เป็นเลยครับผม ข้างใน เดี๋ยวเราเปิดตู้นึงเอาด้านนี้ก่อน อ๋อ นะครับ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ห้องอาหารอยู่ด้านนี้นะ อ๋อ ตรงนี้เนาะ โอเค ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ค่ะ อ๋อกำลังเตรียมค่ะ ช่วงนี้จะเป็นออทัมเมนูนะคะ ก็จะมีการเดคอเรทตกแต่งเหมือนกับฤดูใบไม้ร่วงที่ญี่ปุ่นเลยก็จะมีการนำอินกิเดียนดีๆ ที่ตามฤดูกาลนี้มีค่ะก็จะมีพาซิมอนค่ะ คาบูยูสุแล้วก็ตัววาซาบิแล้วก็จะมีปลาฮาโมะ ข้าวหมก ฮาโมะ อายุ อืม ก็จะ ค่ะ พรีเซนต์ในแต่ละคน อืม รอ ได้ ขอบคุณค่ะ อันนี้จะเป็นตัวสาเกจูโยงไนนะคะวันนี้ทุกท่านจะได้ ชิมเทสตัวนี้เลย แล้วเราก็จะมีเป็นแบล็คแล้วก็โกลด์ไปเชฟนารากิแต่ว่าเชฟที่อยู่ที่ขายจะเป็นเชฟฮิโรชิค่ะ อืมค่ะ เชฟฮิโรชิ อันนี้เชฟก็เป็นเชฟหลายที่ล่าสุดที่เชฟทำจะที่สิงคโปร์ ซึ่งมันเนี่ยไปสั่งนะ อ๋อนี่น่าเป็นแซนอ๋อค่ะ จะเป็นการดื่มเพื่อเรียกน้ำย่อยนะคะในตอนแรก ตัวนี้ที่เราใช้จะเป็นตัวดาร์ไซเตอร์ที่นายค่ะ เป็นพรีเมียมคุณไมไดกินโจนะคะ ค่ะ เริ่มกับเวอร์สปอร์ตกับผมอันนี้เป็นเยลโล่เทลกับผมเป็นปาบูริกับผมเสิร์ฟพร้อมกับยูซูในค่าเจลลี่กับผมใช่ไหมครับ สำหรับเรื่องนี้นะคะเป็นข้าวคู่กับสุรัญญา The inside the deep fried photo fish with tonic soup. So this
and deep fried cuttlefish, like indara, and with the turnip soup, the kabura. อ่า In Japan, we drink this way. But if you feel not comfortable to use a spoon, โอเค yes, enjoy. Bone inside. So we cannot remove one by one. It takes almost like 4 days. to take it. ถ้าเล็กเสียบมันจะมีเทคนิคแต่เราเสียบ ตอนนี้ที่เรานำมาจะมีเป็น3ตัวค่ะมีเป็นตัวแบล็คเลนแล้วก็โปรค่ะ อย่างแรก Actually, this knife is specialized for this fish. Yeah, this is specialized this fish. Maybe just cut the horn. Hear the sound cutting the bone. อันนี้จะเป็นปลาฮาโมกนะคะ Conquer fish chef just cutting the bone but not cutting the skin the keep the skin and little charcoal grill for serving for sashimi This only cut meat. The sticky cannot cut. But this one. เดียวนะคะจานอันนี้ขาดตรงนี้ของถ้าเล็กเสียบมันจะมีเทคนิค Thank
belly of tuna and ponga fish. The ponga fish produce the wasabi and the brown sauce. The belly of tuna produce the wasabi and the soy sauce. So the ponga fish produce the wasabi and the plum sauce. Then the belly of tuna produce the wasabi and the soy sauce. Yes. ใช่ค่ะดอกไม้สีม่วงจะเป็นชิโซะฟลาวเวอร์นะคะตัวที่พี่ดูอันนี้สามารถเด็ดแล้วก็ใส่เข้าไปในซอยซอสได้ Have you seen the fresh wasabi before? Oh, this wasabi? Before? This is the older style. So last time I be using this one, but now we just switch to this one. Even this one, make it more better wasabi than this one. Yeah. ตอนแรกอะมันไปดีไฟล์ในกลุ่มของเราถ้าเราใช้ เป็นชาโคกริลก่อนหน้านี้จะดีไฟล์นะคะก็ชาโคกริลร้อนเพื่อให้มีกลิ่นหอม ค่ะ The fish also from Japan, Diba fish. ค่ะ This is salmon, pink salmon sushi, and this is the duck, steamed duck, and the chestnuts. This is the root vegetable. This is called lily bulb. อันนี้ให้จินตนาการครับผมเกี่ยวกับกิจให้จินตนาการว่าในฤดูใบไม้ช่วงของเกียวโตในวัดเกียวโตครับผมมีพระกวาดใบไม้ใส่กระบะอันนี้ครับผมต้นจากอันนี้ครับผมอันนี้จะเป็นแซลมอนซูชิครับผมทำให้เหมือนหมูสับครับผมถัดมานี้ครับผมจะเป็นไข่แดงครับผมกับกุ้งครับผมตรงกลางสีขาวนี้จะเป็นยูริเน่ครับผมเป็นรากของดอกลิลลี่ครับผมตรงกลางจะเป็นไข่ปลาเมนไทโกครับผมด้านหน้านี้จะเป็นสตีมดักครับผมอันนี้เป็นกิงโกนัทครับผมเป็นสวิตกิงโกนัทครับผมด้านหลังอันนี้จะเป็นอายุโรครับผมเป็นปลาอายุเป็นปลาสวิชฟิชเอามาห่อด้วยฟองเต้าหู้แล้วก็ดีฟรายครับผมใบไม้อันนี้เป็นที่เป็นสวิตโพเตโต้สามารถทานได้ครับผมส่วนใบจริงไม่สามารถทานได้นะครับผม ค่ะ ใ
โคจินะคะซึ่งไม่มีความนุ่มก็เลยใช้เวลาในการกินนานตัวซอสจะเป็นอัลบาโรลิเวอร์ซอสทำจากตับของหอยกรองนะคะแต่ว่าทางร้านเราใส่บัตเตอร์ลงไปนิดนึงเพื่อตัดความเป็นทะเลแล้วก็ออนท็อปด้านบนค่ะจะมีชิโซฟลาเวอร์แล้วก็สวิชลี่จากนะคะ ของสมุนไปเรื่อยๆคนก็เป็นจิตบ้าคอริฟลาเวอร์ นิสัยไม่ดีเลยจิ้มเลยได้ลูกศิษย์เต็มจริงมันไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่แต่มันก็มีแบบบางช็อตที่มันแต่เราหมายว่าผมว่าชูเมื่อก่อนแล้วก็ใช้จนท้องส่งผมลงวงไม้พลังมาในตรงนั้นเพราะว่ามันของอ่อนนะดีกว่าก็จริงแต่ว่าพอเป็นเรื่องของความสดก็สู้ของของแต่ว่าเป็นพันธุ์ที่ไม่รู้ตอนนี้ราคาขึ้นเคยแบบไปรับตาตอนช่วงราคาช่วงโควิดนะ金目鯛のホワイト味噌ソース ไวท์มิโซซอสค่ะ The caviar from France, the Bordeaux. บอโดค่ะ This white味噌is one family. This 10 generation. เขาทำตอนที่อยู่อาราเชื่อเจ็บจะเป็นวากิวนี้นะคะจะเป็นเซอร์รอยเอกไฟค่ะจากคาโกชิมะค่ะแล้วพรีเซนต์แบบว่าซุกี้ยากิแต่ว่าไม่ใช่ซุกี้ยากิแบบในกระทะแต่ว่าเป็นแบบบนเตาถ่านค่ะจะได้ไม่กลิ่นออกมาแล้วเปรี้ยวๆ
and Wagyu sirloin with sukiyaki style. But we eat with egg yolk and beef together. And some tofu also on top. Yes, enjoy. Next one, crab rice. Thank you. Snow crab sea urchin rice. ซีเอลชินค่ะ Japanese persimmon and the pear and caramel ice cream and citrus espuma. Enjoy. Little bit we eat together everything. Yes. Thank you.จะเป็นมัชชากรีนทีนะคะ จะเป็นมัชชาจากจังหวัดชิโซกะค่ะแล้วก็กับตัวไดฟุกุนะคะ แป้งโมจิจะเป็นโฮมเมดนะคะ ด้านในจะเป็นจาปนิสพัสนอนกับเรดบีนบ๊ายบายนะคะขอบคุณนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ Come again next time thank you นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ